สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Webder หน้าจอครับในคลิปนี้เราจะมาเขียนภาษา Go กันอีกแล้วครับคลิปนี้เราจะมาศึกษาเรื่อง Condition and Operation ครับก็คือเงื่อนไขและตัวดำเนินการนั่นเองครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เราจะมาเริ่มเขียนกันเลยนะครับให้เปิดโปรแกรม Visual Studio Code ครับโปรแกรมเดิมที่เราใช้กันก็เป็นโปรเจกต์เดิมที่เราทำกันไปก่อนหน้านี้กดที่ไฟล์ครับ Open Folder ในกรณีที่เราไม่ได้เปิดโปรเจกต์ค้างไว้นะครับไปที่ Desktop ไปที่ Basic Go ครับแล้วก็เลือกโฟลเดอร์เลยพอเลือกโฟลเดอร์ก็จะเห็นออกมาเป็นแบบนี้ครับผมจะทำการสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ชื่อไฟล์ condition.go ครับแล้วเราก็จะทำการพิมพ์โค้ด starter ของมันโค้ดเริ่มต้นครับก็ให้ไปก๊อปมาจาก Hello World ได้เลยครับคัดลอกครับแล้วนำมาวางพื้นที่ที่เราจะเขียนโค้ดอยู่ในภายในฟังก์ชัน main ครับนี่เลยในปีกา main นี้ลบไปเลยครับอันนี้เรายังไม่ได้ใช้เงื่อนไขในภาษา Go ก็เป็น if else นั่นแหละครับที่ถ้าใครศึกษาจากภาษาอื่นมาก็น่าจะรู้ condition ก็น่าจะเป็น if else ก็คือ if else นั่นเองเดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆก่อนว่า condition ในภาษา Go เนี่ยเขียนยังไงผมจะเขียน if ครับname ครับif 5 เท่ากับ 6 หรือเปล่าถ้ามันเท่ากันเนี่ยก็จะให้ fmt.print ln ให้แสดงข้อความออกมาว่าเท่ากันครับเท่ากันถ้ามันไม่เท่ากันยังไม่ต้องทำอะไรลองรันดูครับถ้าใครติดตั้งปลั๊กอินถูกต้องก็จะมีตรงนี้ให้กดรันได้เลยถ้าใครไม่ได้ติดตั้งก็เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรันก่อนครับจะเห็นได้ว่ามันไม่ตรงกันใช่ไหมครับมันไม่เท่ากันสิ่งที่ได้มันก็จะนี่ครับมันก็จะบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่า5กับ6มันไม่เท่ากันไงลองดูครับถ้า5กับ5เนี่ยเท่ากันตรงเงื่อนไขและก็จะแสดงออกมาว่าเท่ากันครับลืมเซฟครับอย่าลืมเซฟทุกครั้งที่ทำการเขียนโค้ดด้วยฮะมันจะมีจุดอยู่ด้านบนเนี่ยครับมันจะมีจุดอยู่ด้านบนที่แสดงว่าเราไม่ได้เซฟนะครับให้เรากด Ctrl S หรือถ้าเป็นใน Mac OS ก็ Command S ครับหรือไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟก็ได้อยู่ที่ตามความสะดวกของเรากด Run ดูครับสิ่งที่ได้ก็คือแสดงออกมาเป็นเท่ากันจะประมาณนี้ครับเงื่อนไขแล้วก็มี else ด้วยครับ else ก็คือถ้าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขด้านบนเนี่ยเงื่อนไขด้านบนคืออะไรครับกะแสดงเท่ากันเงื่อนไขก็คือถ้า5เท่ากับ5เนี่ยให้แสดงข้อความว่าเท่ากันแต่ถ้ามันไม่ใช่ตามเงื่อนไขข้างบนก็ให้แสดงอะไรออกมาหรือจะให้ทำอะไรในปีกา else นี้นะครับผมจะให้แสดงว่าไม่เท่ากันไม่เท่ากันก็ลองรันดูครับแน่นอนว่าก็จะเป็นเท่ากันเหมือนเดิมทีนี้เราจะลองให้ไม่เท่ากันดูผมจะลองใส่1ไปแล้วกัน1มันเท่ากับ5จริงไหมมันก็ไม่เท่าใช่ป่ะไม่เท่ากันเห็นได้อย่างชัดเจนครับนี่ก็จะเป็นคร่าวๆครับคร่าวๆใน condition เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม operator กับ condition ไปเลยนะครับผมจะประกาศตัวแปรขึ้นมา1ตัวแปร name ตัวแปร a แล้วกันตัวแปร a เท่ากับ1ตัวแปร b เนี่ยเท่ากับ2ครับเขียน if เลยครับ if a มากกว่า b จริงไหม
แล้วลองปริ้นออกมาดูสักหน่อย fmt จุด print ln a มากกว่า b ลองรันดูครับในเงื่อนไขก็คือ a มากกว่า b จริงหรือเปล่าลองรันดูฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าa มันน้อยกว่า b ไงมันไม่ตรงเงื่อนไขนี่คือตัวดำเนินการแล้วครับก็คือสัญลักษณ์ตรงนี้คือตัวดำเนินการนั่นเองคือระบุเงื่อนไขครับว่าอะไรแบบไหนอะไรแบบนี้ฮะถัดมานะ else ครับถ้าไม่ตรงไปตามเงื่อนไขข้างบนเนี่ยก็จะให้มันรันด้านล่างแล้วก็ b มากกว่า a ครับ b a มากกว่า b b มากกว่า a เรียบร้อยครับลองรันดูชิปมันจะมีคำว่า a มากกว่า b ก็คือไม่ตรงเงื่อนไขด้านบนก็จะมารันเงื่อนไขด้านล่างนั่นเองก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่คือสัญลักษณ์มีน้อยกว่ามากกว่าด้วยฮะโอเคแล้วก็จะเป็น condition แบบหลายชั้นครับ condition หลายชั้นก็จะเป็นแบบนี้ฮะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับถ้ามันเป็น2เท่ากันล่ะเรามาดู condition หลายชั้นกันเป็น2เท่ากันมันเกิดอะไรขึ้นครับมันก็ยังเป็น b มากกว่า a อยู่ดีทั้งที่มันเท่ากันนะครับมันก็ไม่รันเงื่อนไขบนแล้วก็มารันเงื่อนไขล่างเลยเพราะว่ามันไม่ตรงเงื่อนไขบนอยู่แล้วทีนี้ถ้าไม่ตรงเงื่อนไขบนก็รันเงื่อนไขล่างเลยครับเพราะมันเป็นเท่ากันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเขียนเงื่อนไขหลายชั้นครับเราเขียน else if เข้าไปอีกครับ else แล้วก็เว้นวรรค if ครับ else แล้วก็ if แล้วถ้า a เท่ากับ b ถ้า a เท่ากับ b เนี่ยจะให้แสดงคำว่าเท่ากันแล้วก็ else ครับถ้าไม่เป็นไปตาม2เงื่อนไขด้านบนฮะจะให้รันในปีกานี้ครับคำว่า b มากกว่า a ครับจะเป็นประมาณนี้ครับลองรันดูเลยฮะก็คือมันเท่ากันเพราะว่าตรงเงื่อนไขนี้แหละ a เท่ากับ b ขั้นแรกมันจะมาเช็คทีละเงื่อนไขนะครับก็คือว่า a มากกว่า b หรือเปล่าถ้ามันมากกว่าก็จะแสดงนี้เลยทุกอันจะไม่รันและหยุดแต่ถ้าอันนี้ไม่ตรงก็จะมาเช็คอันนี้ต่อa เท่ากับ d ไหมถ้าตรงก็แสดงข้อความนี้ถ้าไม่ตรงเนี่ยก็ไปรันเงื่อนไขสุดท้ายครับก็จะเป็นประมาณนี้เราสามารถเขียนไปได้เรื่อยๆ else if ไปได้เรื่อยๆ else if ไปได้เรื่อยๆครับไม่ต้องมี else ก็ได้ else ก็คือเราเขียนกันเผื่อไว้ในกรณีที่มันไม่ตรงในเงื่อนไขที่เราเขียนไว้เลยฮะก็ไม่ต้องมีก็รันได้ประมาณนี้ครับแล้วก็ตัวดำเนินการผมจะอธิบายให้หมดเลยนะตัวดำเนินการเนี่ยก็จะเป็น if แบบนี้ใช่ไหมครับก็จะมีเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับครับนี่คือมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับ2ครับอย่างเช่น a แล้วก็ b ครับอย่างนี้ใช่ไหม a เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ2จริงป่ะลองใส่1ดูครับปึ๊บแล้วก็เราลองพิมพ์ดู fmt จุด print ln ใช่ถ้ามันตรงเงื่อนไขก็จะให้แสดงออกมาก็คือ a เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ2ไหมก็คือถ้ามันเป็น2หรือเป็น1หรือว่า0หรือว่าลบ1ขอให้มันน้อยกว่าแล้วก็เท่ากับครับก็จะตรงเงื่อนไขใช่แล้วอันนี้ก็มีอีกอันนึงก็เป็นมากกว่าเท่ากับครับมากกว่าเท่ากับครับประมาณนี้
มันมากเท่ากับไหมก็ไม่ตรง a เดี๋ยวลองรันใหม่ฮะยังกัน a มากกว่าเท่ากับ b ไม่เท่านะผมลืมเซฟโอเคทำงานทุกครั้งต้องอย่าลืมเซฟนะครับทีนี้มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะมันไม่ตรงเงื่อนไขแล้วเราก็ไม่ได้เขียน else ให้มันรันด้วยครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย a เนี่ยมันน้อยกว่าใช่ไหมมันก็ไม่เท่ากับใช่ปะก็ไม่เท่ากันด้วยแล้วก็น้อยกว่าด้วยไม่ตรงเงื่อนไขครับเพราะเราเขียนเงื่อนไขว่ามากกว่าและเท่ากับเท่านั้นในกรณีที่เท่ากันล่ะครับถ้าเป็น2เท่ากันมากกว่าเท่ากับก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จะใช่ออกมาโอเคนะแล้วก็การเช็คคำครับก็เป็นตัวแปร name ฮะผมประกาศตัวแปร name เข้ามาแล้วกันเท่ากับชื่อผมแล้วกันทอมname เท่ากับทอมครับใช้เท่ากับ2ครั้งการเช็คคำเนี่ยตัวแปร name เนี่ยเท่ากับทอมหรือเปล่าเงื่อนไขของเราลองรันดูครับก็จะแสดงคำว่าใช่ออกมาเพราะมันตรงกันใช่ป่ะแล้วก็ไม่เท่ากับครับไม่เท่ากับไม่แล้วก็เครื่องหมายไม่เท่ากับผมลืมเลย name เนี่ยไม่เท่ากับทอมไม่เท่ากับทอมจริงไหมเหมือนจะ error นะครับ error ตรงไหนเนาะไม่เท่ากับผมก็จำไม่ได้อย่างนี้หรือเปล่านี่ไม่ใช่ครับมันต้องเป็นแบบนี้go เราสามารถเซิร์ชได้ครับผมจำไม่ได้ go operator ไม่เท่ากับถูกแหละโอเค name ไม่เท่ากับ Tom รันดูฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้ไม่errorแหละเพราะว่าเราไม่ไอ้นี่ไงไม่มันเท่ากันไงการเช็คคำก็คือเท่าสามารถเช็คตัวเลขได้ด้วยนะครับว่าตัวเลขเท่ากันไหมแต่สำหรับตัวอักษรนั้นก็คือเช็คได้เฉพาะตรงกับไม่ตรงเท่านั้นนะครับอย่างเช่นทอม1เนี่ยมันไม่เท่ากันใช่ไหมมันไม่ตรงกันใช่ไหมไม่เท่ากับนี่รันใหม่อีกทีครับwhat ทำไมerror ล่ะได้แล้วครับมันยังไงก็ไม่รู้เหมือนมันเซฟแล้วระบบบางอินที่มันดีเทคอัตโนมัติมันไม่ค่อยทำงานนะก็จะได้ประมาณนี้ครับทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละแล้วก็โอเปอเรเตอร์ก็มีหลายตัวนะครับมีบวกลบคูณหารเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบอะไรแบบนี้สามารถมาดูได้ในเว็บนี้เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ให้คลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าเราจะมาเริ่มเกี่ยวกับเรื่อง list array นะครับในภาษาอื่นๆคลิปนี้ลากันไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย